ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาปักตาตุ๊กตากันนะก็จะเป็นวิธีปักตาที่จินชอบใช้ในแพทเทิร์นของน้องมินนี่อลิสแล้วก็เมอร์เมดไซเรนได้เหมือนกันแล้วก็น้องเอลคู่ด้วยอันนี้ก็เป็นแพทเทิร์นใหม่ที่กำลังว่าจะออกอันนี้ก็เป็นแบบลูกตาแบบสำเร็จธรรมดาก็มีอยู่ในแพทเทิร์นเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้จะเป็นการถักแล้วก็ปักอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าปักยังไงส่วนใหญ่มันก็ไม่ยากนะอันนี้จะเป็นตาที่เราถักไว้แล้วเดี๋ยววันนี้จะเย็บสีเขียวกันเนาะก็ตาเนี้ยเราจะใช้ไหมธรรมดาที่เราถักนี่แหละถักแต่ว่าเข็มเนี่ยเราจะใช้ขนาดเล็กลงปกติเวลาเราถักตุ๊กตาเนี่ยเราถักตัวนี้ใช่ไหมเราจะใช้เข็มเบอร์6หรือเบอร์5ก็ได้ถ้าใครชอบถักแน่นๆแต่จินชอบถักแบบหลวมจินก็จะใช้เบอร์6เนี่ยนี้นะเข็มทองเสร็จทีนี้ตาเนี่ยก็จะใช้ไหมชนิดเดียวกันถักนี่แหละแต่จะใช้เข็มขนาดเล็กลงก็คือขนาด 1.75 มิลใช้กับไหมชนิดเดียวกันแต่ทีนี้ทำไมมันเล็กกว่าก็เพราะว่าจิ้นแบ่งครึ่งเส้นไหมที่ใช้อันนี้คือเส้นไหมที่ใช้ถักตุ๊กตาตัวนี้นะเราก็เพื่อไม่ให้มันแบบเปลืองชนิดไหมนะว่าต้องซื้อแบบไหมหลายชนิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการแบ่งเส้นไหมครึ่งหนึ่งเห็นไหมเราลองแบ่งออกมาดูว่ามันมีไหมทั้งหมดกี่เส้นอันนี้มันมีไหมทั้งหมด4เส้นเราก็แบ่งเป็น2แล้วเราก็ดึงเวลาเราถักตาเราจะตัดไหมความยาวประมาณสักเกือบ2 ฟุตเงี้ยแล้วเราก็ดึงเสร็จเราก็จะได้ไหมครึ่งหนึ่งที่เราจะมาใช้ถักตาก็เราก็ถักตามแพทเทิร์นเลยนะเราก็จะได้มาประมาณนี้ทีนี้อันนี้ถักเสร็จอันนี้ปักเสร็จแล้วเราจะมาปักหัวต่อไปเริ่มแรกเลยคือเราจะหาตำแหน่งก่อนตำแหน่งของจมูกอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ไหมมาปักจมูกก่อนเราก็ใช้ไหมสีเนื้อทีนี้ในแพทเทิร์นเนี่ยจะบอกตำแหน่งการหาของจมูกไว้เราก็เริ่มจากด้านบนอันนี้เป็นที่จิ้นมาร์กไว้นะว่าเป็นแบบจุดเริ่มแต่ละแถวนี้เราก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นี้แถวที่ปักจมูกก็คือจะนับจากด้านบนลงมา14แถวทีนี้เราก็ดูว่าความตรงกลางมันอยู่ตรงไหนแต่ส่วนใหญ่จะมองจากเส้นเนี้ยเรียกว่าหลักที่1ไหมไล่ลงมาพอไล่ลงมาเสร็จมันก็จะเป็นหลักนี้แล้วก็รวมกับอีกหลักหนึ่งมันก็จะน่าจะได้แบบประมาณตรงกลางพอดีนะหัวเวลาเราดูเราเน้นว่าให้เป็นแนวตรงนี้นะตรงนี้เป็นแนวโซ่4โซ่ที่เราขึ้นไว้อันนี้จะเป็นด้านข้างอันนี้หูแล้วเราก็จะปักตรงกลางตรงนี้ให้มันตรงกลางมากที่สุดไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้นะนี่เราก็ปักจมูกโอเคปักจมูกเราก็ปักความยาว2ช่องปักสักประมาณ 3-4 รอบให้มันหนา
นี้มันอาจจะเก๊ๆกลางๆหน่อยนะเพราะว่าปกติที่จะจ่อที่ตาเพราะเป็นคนสายตาสั้นแต่อันนี้เวลาถ่ายคลิปเนี่ยจะจ่อมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหัวกล้องก็เลยจะต้องแบบใช้สายตาไกลนิดนึงอาจจะดูแบบเก๊ๆกลางๆไปบ้างเพราะว่าไม่ค่อยถนัดโอเคอันนี้แล้วก็เก็บไหมโอเคทีนี้เราก็จะได้จมูกแล้วก็จะหาวิธีไม่ใช่วิธีตำแหน่งปักดวงตาวิธีตำแหน่งปักดวงตาก็คือถัดออกไปจากจมูก2ช่อง1 2แล้วเราก็มาร์กไว้ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน1 2พอเราได้ตำแหน่งถัดจากจมูกมาแล้วเราจะปักดวงตาเนี่ยความยาว2 คูณ 3 ช่อง2 คูณ 3 ช่องก็คือ1 2ทางด้านนี้แล้วก็1 2 3สังเกตว่าทางด้านขอบตรงนี้มันจะชนกับแถวที่ปักจมูกพอดีแล้วก็นับ1 2 3ขึ้นไป3ช่องอันนี้แล้วก็อันนี้คือพื้นที่ที่เราจะปักดวงตาทีนี้ดวงตาเนี่ยเราจะมี2สีใช่ไหมเป็นสีเขียวและสีดำเราก็จะทำการแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งไม่เชิงครึ่งหรอกเราจะแบ่งซีกล่างตรงนี้เราจะปักสีเขียวซีกบน2ช่องนี้เราจะปักสีดำ2 คูณ 2 ช่องทีนี้เราก็มาทำการเย็บปักใช้ปลายเข็มแหลมหน่อยนะเพื่อที่ว่าเราจะได้สอดได้ง่ายจะไม่เชิงแบบปักขึ้นปักลงทะลุอะไรอย่างนี้เราจะปักแบบเนาไปตามขอบชิ้นงานนะนี้เอาออกก่อนเราได้ประมาณนี้2ประมาณนี้เนาะมาร์กตำแหน่งไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ถอดออกเราก็จะได้มาประมาณนี้2ช่องที่บอกเมื่อกี้ตรงนี้เราก็หน้าไว้เสร็จเราก็จะเย็บเนาโค้งไปตามขอบของดวงตาอันนี้เดี๋ยวแล้วเวลาเย็บเราก็จะแทงไปตามชิ้นงานอย่างนี้นะครับไม่ได้แทงลึกเข้าไปนะแล้วโผล่ขึ้นมาเราจะสอดไปอย่างนี้แล้วก็ดึงให้พอแน่นพอนะไม่ต้องแบบให้แบบมันแน่นมากถ้าแน่นมากเนี่ยดวงตาขอบดวงตาที่เราเย็บมันจะจมแล้วมันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ไปเนี่ยแค่นี้เอง พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็แทงเข็มไปตรงจุดเริ่มเหมือนเดิมดึงให้ตึงสักนิดเสร็จแล้วอันนี้คือเย็บเสร็จแล้วทีนี้มันจะยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เราใช้วิธีการเนาตามขอบสีแบบนี้เพื่อให้ขอบมันดูเรียบขึ้นอันนี้ไปกิน
กลิ่นสีไหมอันนี้ด้วยเราก็จะได้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วก็ทำการเก็บปลายไหมอันนี้ไว้เราก็จะได้ประมาณนี้ที่เป็นสีจากนั้นเราก็จะเย็บตรงส่วนของไหมสีดำต่อเราก็เริ่มเย็บตรงจากจุดของสีเขียวเลยนะแต่ทีนี้จะหลายคนอาจจะงงว่าทำไมจิ้นมาเริ่มปักตั้งแต่ตรงนี้เริ่มไอเนี่ยเพราะว่าจุดสิ้นสุดของการถักของขอบตามันอยู่ตรงนี้ถ้าเราปักไปตรงเนี้ยเข้าไปเนี้ยแล้วเราดึงตรงเนี้ยมันจะถูกล้างลงไปเราก็เลยต้องแบบให้มันอยู่แบบตำแหน่งของมันอย่างเงี้ยเวลาเราดึงเสร็จเนี่ยมันจะได้ไม่ลงยุบลงไปมากโอเคนี้เราก็ปักเหมือนเดิมเลยคือวิธีถักดวงตามาแล้วก็มาปักแบบนี้มันจะง่ายกว่านะง่ายกว่าแบบการปักตาแบบเอาใช้ไหมปักลงไปกับชิ้นงานทำเป็นดวงตาเลยแบบนั้นจะยากกว่าคือถ้าปักตาข้างใดข้างหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยยากหรอกแต่พอไปปักข้างอีกข้างหนึ่งมันจะยากเพราะว่าบางทีดวงตามันจะไม่เท่ากันแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้ดวงตามันก็จะออกมาแบบเสมอกันได้ง่ายแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยก็อีกครั้งนะวิธีปักตาแบบนี้ใช้ได้กับแพทเทิร์นทุกแพทเทิร์นนะครับจะเป็นแพทเทิร์นของทางกุ้ยช่ายเองของจิ้นเองหรือว่าทางของคนอื่นเราก็สามารถเอาไปใช้อะแดปได้เหมือนกันจิ้นไม่ได้ห่วงวิธีนะเราก็ค่อยๆคือวิธีการเอาไหมเส้นใหญ่มาแบ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ถักมันจะได้ไม่เปลืองว่าเราซื้อไหมหลายชนิดนะมันจะได้ไม่เปลืองเงินแต่ว่าเราก็ต้องมีเข็มที่แบบหลายขนาดสักนิดนึงมันก็จะมีเข็มแบบพวกเข็มเป็นชุดเลยอย่างเงี้ย10 เล่ม10 ขนาดอย่างเงี้ยถ้าเราถักบ่อยๆเราถักเป็นอาชีพหรือเราถักเล่นถักแบบถักลักอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาไว้สักชุดหนึ่งเป็นของเราอย่างเงี้ยเราได้ใช้แน่นอนที่ต้องระวังแล้วก็ระวังแล้วก็เน้นเวลาปักก็คือให้มันเสมอเย็บให้มันเป็นแบบให้ดูทรงกลมที่สุดเท่านั้นก็พอครับก็ขนาดประมาณเนี่ย2x3 ช่องแล้วเราก็เกินไปนิดนึงได้นิดหน่อยเลยให้มันดูเป็นทรงกลมก็พอทีนี้เราปักเสร็จแล้วใช่ไหมสีดำเราก็จะมาทำการ
เก็บขอบตาเพื่อให้มันดูแบบเรียบให้มันดูสวยขึ้นเราก็ค่อยๆแสะไปเราก็จะได้ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วให้เราเย็บไปตรงกลางตานิดนึงเย็บตามที่จิ้นเย็บเนี่ยแล้วก็เนี่ยทำแบบเนี้ยมาที่หัวเพื่อให้ตรงส่วนตรงกลางอ่ะมันถูกยึดลงไปกับชิ้นงานหน่อยเราจะได้ปักเพิ่มดวงตาแววตาได้ง่ายนะอันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนเผลอบีบมาเดี๋ยวมันทิ่มมือเราได้ประมาณนี้แล้วนะดวงตาที่เราเย็บเสร็จทีนี้เราจะมาเริ่มตกแต่งกันเริ่มจากหางตาก่อนเราก็ทำคล้ายๆกับการเนาขอบตาเมื่อกี้ก่อนเลยเนาใช่ประมาณนี้เสร็จแล้วให้เราถัดลงมาช่องหนึ่งช่องตรงนี้แล้วเราก็ไปถัดไปอีก1ช่องตรงนี้ปักลงไปตรงเนื้องานเลยนะเสร็จแล้วเราก็ปักขึ้นไปทางคิ้วต่อนับจากนี้ไป3ช่อง1 2 3ตรงนี้เราก็เอาเข็มโผล่ขึ้นมาตรงนี้หรือใครอยากได้คิ้วสูงก็ขึ้นไปอีกช่องหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนี่จะได้ประมาณนี้ดึงให้ตึงสักนิดนึงแล้วเราก็ปักคิ้วต่อถ้าอยากได้สูงอีกเราก็ขยับมาอีกช่องหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเราก็ปักประมาณสัก2ช่องปักสัก3 ถึง 4 รอบให้มันดูเข้มก็สักประมาณนี้ถ้าอยากได้คิ้วยาวแล้วก็ถัดไปอีกความยาวก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะดีไซน์ยังไงก็ใส่ประมาณนี้อันนี้เราก็เย็บเสร็จแล้วอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเราก็ดึงออกไปเลยนี้เราก็ทำการเก็บปลายไหมเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งดวงตากันต่อเราก็จะใช้ไหมสีขาวอันนี้ก็คือแบ่งจากเส้นใหญ่มาเหมือนกันวันนี้เล็บเหลืองไปหน่อยนะเมื่อวานไปตะกุยดินมาเอาซะมือดำหมดเลยถ้าเล็บมีเศษดำๆอะไรไม่ต้องตกใจนะฮะเศษขี้ดินโอเคทีนี้เราได้ไหมสีขาวแล้วใช่ไหมเราก็จะมาปักเป็นแววตากันจริงเราจะปักเป็นอะไรก็ได้นะแววตาเราจะปักเป็นแบบลายสโนว์ลายเกล็ดหิมะบนดวงตาก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะคีเอทยังไงนี้จินก็จะปักง่ายๆก่อนก็คือแบบนี้เนี่ยแล้วก็ปักตามจิ้นเลยนะ
ก็สักประมาณนี้เนาะนี่เป็นแบบแววตาใหญ่สักประมาณแค่นี้มั้ง2 รอบก็พอแล้วเราก็ปัดจากด้านบนลงมาขีดหนึ่งเล็กเราก็จะได้แววตาแล้วทีนี้เราก็จะมาเติมเป็นตาขาวกันอันนี้ตาขาวถ้าใครไม่อยากเติมตาขาวก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะเราก็เสร็จแล้วแค่เนี้ยเราก็ไปปัดแก้มปัดอะไรเพิ่มมิติให้ดวงตาทีนี้จะมาปัดเป็นตาขาวต่อเราก็ปักง่ายๆนะปักแค่แบบจากข้างล่างขอบตาข้างล่างเนี่ยสีเขียวขึ้นไปด้านบนเราก็เนาไปตามชิ้นงานแบบที่จิ้นใช้เก็บขอบดวงตาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปักได้ข้างหนึ่งแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้สีขาวตรงนี้เราก็ปักแค่มันเต็มดูเต็มแค่ตรงนี้เป็นตาสีขาวเฉยๆทีนี้อีกข้างหนึ่งเราก็ปักเหมือนข้างนี้เลยแต่แค่ว่าเหมือนส่องกระจกกันสลับกันก็เหมือนเดิมก็คือห่างจากจมูก2 ช่องแล้วเราก็ปัก2 คูณ 3 ช่องด้านนี้เหมือนกันครับก็เราก็ไปปักกันให้เสร็จต่อก่อนนะครับอันนี้เราก็ปักอีกข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้
หน้าตาลักษณะแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมอันนี้จะทำเม็ดก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะเราก็จะใช้ไหมสีเดียวกันสีเนื้อนี่แหละทำการรัดตรงขอบตาเข้าหากันเพื่อให้ตุ๊กตาดูมีมิติขึ้นรัดเข้าหากันประมาณแบบนี้นะฮะแล้วจมูกมันจะถูกดันขึ้นมาทีนี้เราก็มาทำการรัดดูเวลารัดเราก็จะแทงเข้าไปในเนื้องานแบบนี้นะฮะอันนี้เสร็จแล้วเราก็ปักตรงหัวตาด้านหนึ่งไปหาหัวตาอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราก็แทงเข้าไปในเนื้องานเหมือนเดิมจากนั้นพอตอนก่อนดึงตรงเนี้ยก่อนที่เราจะดึงเข้าไปไหมเข้าไปให้เราดึงให้ตรงนี้มันยุบเข้ามาอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะประมาณนี้แล้วเราก็ดึงไหมเข้าใช้นิ้วช่วยกดด้วยก็ได้แล้วเราก็ดึงเสร็จแล้วเราก็แทงจากตาข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งเหมือนกันดึงพอประมาณนะฮะไม่ต้องดึงมากถ้าดึงมากเนี่ยตามันก็จะดูชิดกันไปอาจจะทำให้ดูแบบไม่น่ารักเท่าไหร่อาจจะดูตาเหล่อย่างสมมติถ้าเราดึงเยอะเกินไปแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะไม่สวยนะเราก็ดึงแค่พอประมาณพอก็สักประมาณขนาดนี้ให้มันดูมีมิติขึ้นนิดนึงพอเราได้ที่แล้วเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยก็สักประมาณขนาดนี้เก็บปลายไหมของเจ้งก็คือแทงเศษปลายไหมเข้าไปในชิ้นงานแทงขึ้นแทงลงมันก็จะแน่นของมันเองนะเราก็จะได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะเอาไปตกแต่งต่อแล้วแต่ว่าแต่ละคนอยากจะตกแต่งแบบไหนถ้าเป็นเจนก็จะใช้แบบพวกบัสออนเนี่ยมาปัดแก้มแล้วก็อาจจะใช้ที่เขียนคิ้วนะไอ้พวกที่เขียนคิ้วที่มันเป็นเนี่ยสีน้ำตาลสีดำอะไรอย่างเงี้ยมาไล่ตามขอบตาด้านบนเพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้นอะไรประมาณนี้ขอบตาให้มันดูมีมิติจมูกนิดนึงสีชมพูจมูกขอบคิ้วอะไรอย่างนี้ตรงส่วนหูอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีไอเดียการแต่งยังไงก็วันนี้แนะนำกันแค่นี้ครับถ้าสนใจแพทเทิร์นอะไรก็ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย